ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาอาหารเช้าพีทก็กำลังจะลงไปกินอาหารเช้าแล้วก็นัดกับเพื่อนวัยเด็กไว้ด้วยนี่น่าสนมากเพิ่งตื่นอ่ะเพื่อนทักมาว่าแบบรออยู่เดี๋ยวจะรีบลงไปละตอนนี้พี่ก็กินเสร็จแล้วมานั่งคุยกับเพื่อนวัยเด็กเราก็รอเพื่อนอีกคนนึงมาด้วยเดี๋ยวไว้จะถ่ายให้ดูนะนี่คือเพื่อน2 คน10 ขวบกับ14 ขวบอุ้ย เด็กนี่มันกวนอ่ะอันนี้ก็คือเพื่อนไปเล่นสไลเดอร์แล้วนะคะสีส้มเล่นปิงปองกันค่ะโมโหโมโหอันนี้คือเพื่อนวัยเด็กที่พีทบอกเพื่อนเด็กๆเนี่ยตอนนี้พีทก็กำลังมาเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำนะเพราะว่าเด็ก10 ขวบบอกให้เล่นด้วยก็เลยเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเล่นกับเขาตอนนี้พีทก็มาแต่งหน้านะคะอาบน้ำใหม่แล้วก็เราก็จะลงไปกินร้านข้างล่างวันนี้ก็แยกกับเพื่อนแล้วหลังจากว่ายน้ำแล้วก็สไลเดอร์กันไปแบบ2 ชั่วโมงนี่ก็จะลงไปกินร้านแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งกินแบบข้างสระว่ายน้ำมันจะมีของกินด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูกันนี่คืออาหารกลางวันที่พีทตักมานะคะก็กินที่เดียวกันกับเมื่อตอนเช้าพีทกินเสร็จแล้วนะคะนี่ก็เดินมาตรงสระว่ายน้ำเดี๋ยวก็จะไปนั่งข้างๆแล้วมันก็จะมีที่ให้นั่งกินอีกทุกคนนี่ไงข้างหน้าที่เป็นสไลเดอร์ที่พีทเล่นเมื่อเช้าเพื่อนสนุกมากมี5 อันเนี่ยไม่พี่ก็เอาวัฟเฟิลมามันไปสามารถกินได้ตรงนี้ทุกอย่างตรงนี้ก็คือฟรีหมดเลยดีงามมากแล้วก็มีไอติมให้กินด้วยทุกคนแล้วนี่พี่ก็ไปกินไอติมคนที่2ทุกอย่างฟรีนะแล้วก็มาขอได้เรื่อยๆอย่างที่เลือกจะแบบมีสายข้อมือนี่เป็นสีฟ้ามันจะแบ่งตามแบบผู้ใหญ่เด็กเด็กเล็กอีกทีนึงให้เขาจะติดตัวเราไปตลอดจนถึงวันที่เราแบบเช็คเอาท์เพราะทุกอย่างมันฟรีเขาคงกลัวแบบคนนอกเข้ามาใช้แล้วอันนี้ก็คือล็อบบี้บาร์อันเนี้ยเป็นแบบให้คนในโรงแรมให้ลูกค้าเนี่ยมานั่งได้ฟรีก็จะมีน้ำมีของกินให้ข้างนอกฝนตกเนี่ยทุกคนก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่มีหนังสือมีเกมมีของกินนี่ของกินมีของกินให้ดีมากแล้วก็มีเคาน์เตอร์แบบบาร์แบบนี้อยากกินอะไรก็บอกฟรีเหมือนกันนะคะนี่พีทเดินมาบริเวณโรงแรมเดินมาแบบเลาะๆตามทางที่มันจะต้องไปบีชได้ตรงนี้เป็นทะเลนี่เรากำลังจะไปทะเลกันแล้วทุกคนดูสบาย น
เจอน้องไม่รู้ว่าแก่หรือแคะเนี่ย เมื่อกี้น้องมอง อันนี้แย่งกัน อยู่ทะเลแล้วในที่สุดแต่เราตัวได้หนาวสุด ทุกคนแต่งตัวกันซัมเมอร์มากๆ ดูนะคะ ทุกคนมาอาบแดดกันนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ดู แล้วตัดมาภาพที่ชุดของพีทและใส่ผ้าใบ พระเจ้า ถึงแล้วนี่ได้เวลาอาหารเย็นแล้วมันมีตั้งแต่6:30 ถึง 3 ทุ่มนี่พีทก็กำลังลงไป เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะกำลังเข้าไปกินแล้ว ดูคนสิ นี่นะคะอาหารเย็น นี่คืออันที่พิดตักมานะ ตักมาทีละนิดแล้วเดี๋ยวค่อยไปตักใหม่ ไปตักมาใหม่แล้วคือมันก็ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่แต่ว่าก็กินได้ ตอนนี้พี่ก็กินเสร็จแล้วแล้วก็ขึ้นห้องมาเรียบร้อยเดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็นอนนะพี่ก็จะปิดวล็อกไว้เท่านี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่จะแบบมาโชว์ว่าในโรงแรมมีอะไรบ้างแล้วก็ในแต่ละวันพี่ทำอะไรบ้างมันก็วนไปแบบนี้แหละไม่มีอะไรมากก็ขอปิดวล็อกไว้เท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย